สวัสดีครับผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่านวันนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากเบื้องบนสวรรค์บารมีธรรมพระบรรพจารย์ด้วยความเมตตาของรองธรรมอธิการด้วยความทุกข์ยากของผู้นำสายธรรมด้วยการส่งเสริมจากอาจารย์ชี้แนะทุกท่านต้องขอบคุณผู้แนะนำรับรองที่นำพาผู้น้อยเข้าสู่ประตูธรรมสำนึกบุญคุณบรรพชนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่ให้กายสังขารวันนี้ได้พึ่งรัศมีธรรมจากผู้ร่วมศึกษาธรรมทั้งหลายจึงมีโอกาสมาร่วมศึกษาธรรมกันในวันนี้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้หัวข้อที่จะหยิบยกมาร่วมศึกษาธรรมกันก็คือคำว่าอัตตาหรืออาตมันคำว่าอัตตาหรืออาตมันนี้อาจจะแปลว่าตัวตนหรือที่ท่านพุทธทาสเรียกว่าตัวกูของกูนะฮะเพราะฉะนั้นอัตตาเนี่ยมันเป็นความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกูนะหรือเป็นตัวปลอมนะฮะวันนี้เราศึกษาวิถีอุตตรธรรมเราจะรู้ว่าตัวจริงก็คือจิตญาณเดิมซึ่งเป็นสภาวะใสสว่างสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีสิ่งใดที่แปดเปื้อนนะครับไม่มีความยึดมั่นใดๆทั้งสิ้นมีคุณธรรมต่างๆเพียบพร้อมสมบูรณ์นะครับส่วนอัตตานั้นจะเกิดขึ้นต่อเมื่อจิตเดิมแท้ของเรานั้นถูกปิดกั้นหรือออกห่างไปจากความเป็นกลางก็จะก่อให้เกิดอัตตาหรืออาตมันตัวนี้ขึ้นซึ่งอัตตาหรืออาตมันซึ่งเป็นอัตตาความยึดมั่นถือมั่นในสรรพสิ่งต่างๆรูปลักษณ์ต่างๆหรือในขันธ์ห้าต่างๆทั้งหลายเนี่ยจึงพาให้เราได้ตกสู่การเวียนว่ายตายเกิดหมายถึงทำให้จิตญาณของเราเนี่ยจะต้องวนเวียนรับเหตุต้นผลกรรมเวียนว่ายตายเกิดไม่จบสิ้นจนกว่าเราจะทำลายอัตตาพูดง่ายๆแล้วจริงๆอัตตานั้นไม่มีอยู่จริงมันเป็นนามธรรมมันเป็นสภาวะธรรมที่มันเกิดการขยับตัวนะครับขยับตัวออกไปจากความเป็นกลางหรือความเป็นหนึ่งความเป็นกลางหรือความเป็นหนึ่งนั้นในที่นี้เราอาจจะหมายถึงจุดญาณทวารนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่จิตของเรานะครับหรือใจของเราเนี่ยออกห่างไปจากจุดศูนย์กลางนี้เอ็นเอียงไปไปยึดมั่นอยู่ในอายตนะทั้งห้าไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายก็ตามนั่นก็คือหมายถึงอัตตาเริ่มก่อเกิดแล้วส่วนอัตตาตัวนี้จะเกิดมากเกิดน้อยหรือหมายถึงว่าตัวอัตตาเนี่ยมันจะมีพลังมากน้อยแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับการสั่งสมเมล็ดพันธุ์ของความยึดมั่นถือมั่นในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆเหล่านี้เนี่ยแค่ไหนนะครับเพราะนั้นคนที่มีอัตตาใหญ่มากอันนี้ก็คือน่ากลัวมันก็จะทำให้เรานั้นยิ่งจมทุกข์อยู่ในของห่วงของการเวียนว่ายตายเกิดของการเกิดแก่เจ็บตายการทุกข์ทรมานต่างๆทั้งหลายทั้งปวงไม่รู้จักจบสิ้นนะครับเพราะนั้นเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้อัตตานั้นลดลงลดลงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าอาจจะต้องหมดเลยเสียทีเดียวนะครับในความเข้าใจของปุถุชนทั่วๆไปนะครับที่หมายถึงคำว่าอัตตาหรือความยึดมั่นสิ่งที่เรายึดมั่นนั้นยึดได้แต่เราต้องยึดให้ถูกทางหมายถึงว่าเราจะต้องมีจิตใจที่เป็นกลางในการยึดถือสิ่งต่างๆเหล่านั้นแต่การยึดถือเหล่านั้นก็ไม่ได้ยึดถือตลอดเวลานะครับการยึดถือนั้นก็จะเป็นไปตามสภาวะของธรรมชาติผู้น้อยอธิบายง่ายๆอย่างนี้นะครับเวลาเราทานข้าวนะครับเราก็ต้องจับช้อนใช่ไหมครับเมื่อเราจับช้อนเพื่อที่จะตักข้าวตักใส่ปากถามว่าเมื่อเรากินข้าวหมดแล้วเนี่ยเราจะจับช้อนไว้อย่างนั้นอีกไหมหรือเวลาเรากินน้ำ
เราดื่มน้ำเราต้องยึดแก้วไหมเราก็ต้องยึดนะฮะยึดแก้วนะจับแก้วขึ้นมาแล้วก็ยกเทใส่ปากแล้วก็ดื่มใช่ไหมฮะดื่มเสร็จเรียบร้อยเราก็จะต้องวางเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นสภาวะธรรมนั้นมันจะผกผันกันอยู่ตลอดเวลาสภาวะธรรมนั้นจะไม่อยู่นิ่งในที่ใดตายตัวไปตลอดเวลานะฮะไม่ว่าจะข้างใดหรือข้างหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะยึดหรือจะวางนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผกผันกันส่วนระยะเวลาของการผกผันนั้นจะยาวนานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับสภาวะของสรรพสิ่งต่างๆเหล่านั้นเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นนะครับวันนี้เราจะทำอย่างไรที่จะให้อัตตาความยึดมั่นตัวนี้เนี่ยที่มันทำให้เราต้องตกสู่การเวียนว่ายตายเกิดนะให้มันหมดไปคือให้มันหายไปนะครับจริงๆเราไม่ต้องไปทำลายอะไรมันนะไม่ต้องไปตัดกิเลสตัดอะไรทั้งสิ้นเพราะจริงๆกิเลสมันก็คืออัตตานี่แหละก็คือความยึดมั่นนี่แหละนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเราได้รู้ถึงจุดสถิตของจิตญาณเราได้รู้จุดศูนย์กลางได้รู้จุดหนึ่งชี้ที่พระวิสุทธิอาจารย์ซึ่งเป็นผู้รู้แจ้งชี้และก็ถ่ายทอดให้กับเราจุดนี้เท่านั้นนะฮะเป็นจุดศูนย์รวมเป็นจุดที่ตั้งเป็นฐานของจิตของใจของเราเพราะนั้นเมื่อจิตใจของเราออกห่างจากจุดนี้ไปแล้วนะครับเราก็จะต้องเก็บมันกลับมานะฮะเพราะนั้นในวิถีอนุรักษธรรมจึงพูดอยู่เสมอว่าให้เราหมั่นสำรวมย้อนมองส่องตนอยู่เสมอเป็นนิจนะฮะสำรวมย้อนมองส่องตนเป็นอย่างไรนะอันนี้คือคำพูดซึ่งมันเป็นนามธรรมนะซึ่งมันยากที่จะจับต้องได้การสำรวมก็คือการทำยังไงให้มันกลับคืนสู่ความเป็นหนึ่งหรือเป็นจุดเดียวนะเพราะนั้นเราจะทำยังไงให้ความคิดความรู้สึกของเราเนี่ยมันสำรวมย้อนกลับมาที่จุดนี้ให้มันรู้สึกตัวอยู่ที่ตรงจุดนี้เสมอนะเพราะนั้นเราจะต้องอาศัยความรู้สึกทางกายสังขารเนี่ยนำพาใจของเราที่มันฟุ้งซ่านออกไปเนี่ยเก็บกลับมาที่จุดนี้นะฮะเมื่อไหร่ที่ใจของเราเก็บกลับมาแล้วนั่นหมายถึงอัตตาความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายทั้งปวงก็จะหายไปทันทีกิเลสต่างๆทั้งปวงก็จะหายไปทันทีนะครับนะมันจะไม่มีอัตตาในการที่จะสร้างเหตุต้นผลกรรมอีกแล้วนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ใจของเราเนี่ยหลุดออกมาจากจุดศูนย์กลางนั้นออกห่างไปจากจุดศูนย์กลางนั้นนะฮะอัตตาก็เริ่มเกิดใหม่อีกแล้วนะกลับมาอีกแล้วครับจิตแห่งความเป็นพุทธะก็หายไปนะฮะมันจะผกผันกันอย่างนี้นะเพราะนั้นเราจะเป็นพุทธะเราจะเป็นปุถุชนก็อยู่ที่ตัวเราจึงมีคำพูดว่าพุทธะรู้จักที่จะเก็บใจกลับมาเวไนยรู้จักที่จะปล่อยใจออกไปนะครับเพราะนั้นเมื่อไหร่ที่จิตใจของเราออกไปแล้วเราก็จะต้องรีบผันจิตของเรานั้นผันใจของเรานั้นกลับมาที่จุดนี้ให้ได้นะครับจะต้องผันจะต้องสำรวมให้นิ่งสงบจนสามารถรู้สึกที่กายสังขารที่จุดนั้นได้นะความรู้สึกตรงนั้นแหละครับจึงเรียกว่าสติมันเป็นการรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งกายและก็จิตสติตรงนี้แหละที่จะนำพาเรากลับคืนสู่สภาวะเดิมนั้นเมื่อเราประคองรักษาสติให้ตั้งมั่นอยู่เสมอเราประคองตั้งมั่นได้1 นาทีนั่นก็คือเราก็สามารถรักษาจิตแห่งความเป็นพุทธะของเราได้1 นาทีความสว่างไสวของจิตญาณก็สว่างออกมาได้1 นาที
หากเราสามารถเก็บรักษาจิตญาณของเราเก็บใจของเราประคองรักษาความตั้งมั่นตรงนี้ไว้ได้นาน1 ชั่วโมงนั่นก็คือจิตพุทธะของเราก็บังเกิดขึ้นแล้ว1 ชั่วโมงแสงสว่างของความเป็นพุทธะนั้นหรือแสงแห่งปัญญานั้นก็สามารถที่จะสาดส่องทำให้เรานั้นมองเห็นถึงความเป็นจริงการมองในที่นี้ไม่ได้มองด้วยสายตานะครับแต่เป็นการสัมผัสรู้ทางจิตผ่านทางตาหูจมูกลิ้นและก็กายสามารถที่จะเข้าใจถึงความเป็นจริงอันแท้จริงของสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงซึ่งพระพุทธเจ้าทรงมีพระปัญญาพยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าความเป็นจริงของสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายนั้นตั้งอยู่ในกฎ3 ข้อที่เรียกว่าไตรลักษณ์อันนี้คือสิ่งที่พระองค์พยายามอธิบายนะครับแต่ความหมายของสัจธรรมจริงๆก็ไม่สามารถที่จะอธิบายด้วยคำพูดได้นะครับคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นก็เป็นเพียงแต่ชื่อเรียกเพื่อที่จะสื่อสารให้เกิดความเข้าใจในระดับหนึ่งแต่ความหมายที่จริงแล้วก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้วันนี้ทุกๆคนเท่านั้นที่จะต้องบำเพ็ญปฏิบัติและก็ไปรู้ด้วยตัวเองนะครับบำเพ็ญอย่างไรก็คือจะต้องย้อนมองส่องตนกลับไปที่จุดนี้เสมอจนในที่สุดไม่ออกห่างแล้วนั่นก็คือเราก็กลับคืนสู่สภาวะของความเป็นพุทธะตลอดกาลแล้วนั่นคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำให้ได้วันนี้เราถามตัวเองสิครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราได้ย้อนมองส่องตนได้สำรวมจิตของเรากลับมาที่จุดนี้สักกี่ครั้งสำรวมมาแล้วย้อนกลับมาแล้วมันกลับเข้าไปข้างในนั้นจริงๆหรือไม่เพราะฉะนั้นเมื่อสำรวมย้อนกลับเข้ามาแล้วนั้นมันก็จะเกิดความรู้สึกอย่างหนึ่งขึ้นหลายๆคนก็อาจจะบอกว่ารู้สึกตึงๆรู้สึกหนักหน่วงรู้สึกเต้นตุบๆตับๆยุบยิบหรือเสียวๆอะไรก็ตามนั่นคือชื่อที่พยายามจะอธิบายบอกความรู้สึกที่ตรงจุดนั้นขึ้นมานั่นแหละครับคือความรู้สึกที่เรียกว่าสตินะครับมันเข้ามาแล้วมันเกิดขึ้นแล้วนั่นก็คือพูดง่ายๆกายกับจิตของเรารวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วเพราะนั้นเมื่อเราสัมผัสรู้ตรงนี้ได้สักครั้งหนึ่งแล้วเราก็มีเมล็ดพันธุ์แล้วเราจะทำอย่างไรที่จะประคองรักษาความรู้สึกนี้ให้อยู่เสมอนั่นก็คือหมายถึงเราก็จะก่อเกิดสติเสมอเราก็สามารถที่จะทำได้ในทุกขณะไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนเราจะทำภารกิจอะไรก็ตามแต่เราทุกคนสามารถฝึกฝนได้สามารถที่จะทำได้เพราะวันนี้เราได้รู้ถึงจุดสถิตของจิตญาณแล้วเพียงแต่เราจะทำหรือไม่เราได้สัมผัสรู้แล้วครั้งหนึ่งเราจะทำมันต่อฝึกฝนให้มันมากขึ้นบ่อยขึ้นไปเรื่อยๆหรือไม่เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะรู้ได้ด้วยตัวเองยิ่งเราประคองรักษาจิตสำรวมจิตกลับมาที่จุดนี้บ่อยๆเมื่อเราได้รู้สึกถึงตรงนี้บ่อยๆนานๆเราก็จะสัมผัสถึงความแยบยลของความเป็นพุทธะอันแท้จริงที่ทุกคนมีเหมือนกันเท่าเทียมกันไม่มีใครที่จะมีความแตกต่างกันไปเลยแม้แต่น้อยวันนี้ด้วยพระแม่องค์ธรรมมารดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดเมตตาโปรดวิธีธรรมนี้ลงสู่ครัวเรือนได้ชี้จุดสถิตของจิตญาณบอกให้รู้ถึงฐานที่ตั้งของจิตญาณบอกให้รู้ถึงจุดศูนย์รวมของกายและจิตหากวันนี้เราไม่บำเพ็ญธรรมไม่หมั่นย้อนมองส่องตน
เราก็เหมือนจะผิดปณิธานที่บอกไว้กับพระแม่องค์ธรรมบอกไว้กับพระอาจารย์บอกไว้กับตัวเองแล้วอย่างนี้เราจะบรรลุธรรมเราจะกลับคืนสู่สภาวะเดิมได้อย่างไรเมื่อเราย้อนกลับมานั่นก็คือจิตพุทธะก็เกิดขึ้นแหละอัตตาตัวตนก็หายไปในการฝึกฝนเริ่มแรกนั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่งนักมันไม่ง่ายเสียเลยนะเพราะการที่จะทำให้เราเชื่ออะไรสักอย่างนั้นในสิ่งที่เรายังสัมผัสรู้ไม่ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อเราได้รับวิถีอนุตตรธรรมมาแล้วก็คือได้รับไตรลักษณ์3ประการเราจะทำอย่างไรที่จะให้เราก่อเกิดความศรัทธาเชื่อมั่นต่อไตรลักษณ์3ประการนี้ให้จงได้เชื่อมั่นจงขนาดถึงที่เรียกว่าศรัทธานั่นหมายถึงเชื่อเต็ม 100% แล้วนะการฝึกฝนการบำเพ็ญก็จะเริ่มเกิดขึ้นความมุ่งมั่นต่างๆก็จะเริ่มเกิดขึ้นนะเพราะนั้นหากเราไม่บำเพ็ญนะฮะเราไม่ย้อนมองส่องตนกลับมาถามว่าวันนี้เราใช้กายสังขารของเราไปสร้างความดีอย่างเดียวนะครับไปทำแค่กายสังขารหมายถึงว่ากายสังขารเนี่ยไปสร้างบุญไปบริจาคทานไปช่วยเหลืองานทำต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยทำจนชีวิตหาไม่เราก็ไม่สามารถที่จะบรรลุได้หากเราไม่บำเพ็ญหากเราไม่ย้อนมองส่องตนกลับมาที่จุดนี้แล้วก็เราก็จะไม่สัมผัสรู้ถึงความเป็นจริงของชีวิตที่แท้จริงเพราะก่อนกายสังขารจะแตกดับนั้นเราจะต้องกลับคืนสู่จุดนี้เราจะต้องรักษาภาวะตรงนี้ไว้ให้ได้หากเรารักษาได้ขณะที่เราตายไปนั้นเราก็กลับคืนสู่ความเป็นพุทธะก็คือเข้าสู่นิพพานอย่างแท้จริงกลับคืนสู่สภาวะเดิมอย่างแท้จริงวันนี้อัตตาของเรานั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากแต่มันก็คือตัวเราอยู่ดีถึงแม้มันจะเป็นตัวปลอมนะฮะเราก็จะเกลียดมันไม่ได้นะเพราะนั้นเราจะต้องเข้าใจถึงความจริงอันแท้จริงตรงนี้เราจึงจะมีพลังมีความเชื่อมั่นนะฮะที่จะย้อนมองส่องตนกลับมาที่จุดนี้นะฮะอัตตาก็จะหายไปกิเลสต่างๆก็จะหายไปเราจึงไม่ต้องไปนั่งตัดกิเลสอยู่นะฮะการที่เราบอกว่าต้องตัดกิเลสนั้นนั่นหมายถึงมันยังมีอัตตาในตัวตัดอยู่นะครับมันจึงไม่สามารถที่จะกลับคืนสู่ภาวะเดิมได้สำคัญที่สุดเราจะประคองรักษาจิตให้มีสติตั้งมั่นอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรนั่นแหละครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นไปอย่างธรรมชาติของมันเช่นนั้นเองนี่ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าเราจะทำอย่างไรให้อัตตาของเราหายไปเราจะทำอย่างไรกลับคืนสู่ภาวะเดิมนั่นก็คือเราจะต้องย้อนมองส่องตนสำนึกรู้ตรงจุดนั้นเสมอให้มันรู้สึกอยู่ตรงจุดนั้นเสมอและในที่สุดมันจะเป็นตลอดเวลานะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดำเนินไปตามหลักสัจธรรมสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายก็จะสอดคล้องเกื้อหนุนต่อชีวิตของเราไม่ว่าสิ่งนั้นนะในเนื้อหาที่มนุษย์เรียกว่าจะเป็นวิบากกรรมจะเป็นบุญสัมพันธ์จะเป็นกรรมสัมพันธ์หรือเป็นการตอบสนองของบุญวาสนาอะไรก็ตามใจของเราก็จะไม่ออกห่างจากความเป็นกลางไปยึดมั่นไปถือมั่นไปดีใจหรือไปเสียใจทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประคองอยู่ในความพอเหมาะพอดีนี่แหละครับคือสิ่งที่ผู้บำเพ็ญทั้งหลายจะต้องบำเพ็ญปฏิบัตินะครับวันนี้ก็ร่วมศึกษากันเพียงเท่านี้ในคำว่าอัตตาครับสวัสดีครับ